สวัสดีครับพบกับผมรักช่อง Tech Adopt นะครับหรือจะเรียกผมพัฒนันเหมือนเดิมก็ได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นความรู้ที่น่าสนใจเราจะมาคุยกันเรื่อง redundant power supply ของเซิร์ฟเวอร์ว่ามันทำงานอย่างไรกันแน่ผมก็อยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าไอ้เรื่อง power supply เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ซื้อแล้วมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น power supply ที่มี redundant เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งไอ้คลิปนี้แหละผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันทำงานอย่างไรนะเราจะได้เข้าใจอย่างท่องแท้และจะได้เข้าใจเรื่องการวางแผนการจัดระบบไฟจัดการระบบไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังของเซิร์ฟเวอร์นะบอกเลยครับคลิปนี้คุณห้ามพลาดนะครับดูให้จบนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ดีๆเนี่ยมันมีตลอดคลิปแหละและก็มีท้ายคลิปนะทีนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณส่วนที่หนึ่งเลยก็คือนะครับเมมเบอร์ของช่อง Tech Adopt นะครับเมมเบอร์ของช่อง Tech Adopt ณปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีปัจจุบันมี12ท่านแล้วที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับเริ่มตั้งแต่คุณโดมนะครับคุณโดมจันทพัฒน์นะครับคุณระพีพัฒน์คุณทวิคุณแอฟลาเบลนะครับคุณวิรุณพัฒน์นะครับคุณภาวาพาวคุณจินเทคถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับคุณเจนะครับคุณก็ซิล่า3491นะครับคุณพงกร NT Solution แล้วก็คุณทวิทนะครับคุณทวิทหรือถาวิทนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เห็นสิ่งที่พี่รักสร้างและพี่รักทำความรู้พวกนี้นะครับก็หวังว่าพวกเราเองเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่อง Tech Adopt เรื่อยๆนะครับสำหรับสาวกเวลาคอมเมนต์เนี่ยจะมีรูปดาวขึ้นนี่ครับรูปดาวต่างๆนะครับรูปดาวที่ขึ้นเนี่ยพอผมเจอปุ๊บนะครับแน่นอนว่าโอเคมันอาจจะมีแฟนมันแท้นะครับอาจจะมีสาวกมี VIP นะครับสำหรับคนที่ซัพพอร์ตช่อง Tech Adopt เมื่อผมเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้ตามเลเวลเนี่ยนะครับเราจะレスปอนส์อย่างรวดเร็วก่อนเมื่อมีคำถามหรืออะไรต่างๆที่เราจะคุยกันได้นะครับผมจะレスปอนส์ทั้งทีมงานจะレスปอนส์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณต่อมาก็คือขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา subscriber ช่อง Tech Adopt นะครับเป้าหมายของเราก็คือ10,000นะครับจริงๆอยากจะได้เยอะๆนั่นแหละแต่เป้าหมายตรงนี้ที่ตกผลึกมากๆคือ10,000นะครับสำหรับคนที่สนใจด้าน IT นะครับเพราะว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่คอนเทนต์หรือความรู้ทั่วๆไปหรอกที่คนทั่วๆไปชาวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเข้ามา subscribe ก็อาจจะมีคนในวงการ IT นี่แหละนะครับผมก็ทราบไปแล้วล่ะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่นะครับก็ไม่อยากทำคอนเทนต์ที่มันแมสมากเกินไปแต่เพื่อในอนาคตก็ไม่แน่นะครับบางครั้งเราอาจจะต้องยอมทำเนื้อหาตรงนั้นนะครับแต่ด้วยคาแรคเตอร์มันอาจจะไม่ใช่แบบมารีวิวสินค้าไอทีนั่นโน่นนี่ก็เลยอาจจะยังไม่ใช่แนวนั้นนะครับก็ต้องฝึกฝนกันไปนะผมยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะนะครับเพื่อนๆก็แนะนำผมด้วยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับที่จอยเข้ามาแล้วก็คนที่ subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับเข้ามานะอันนี้นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะครับว่าผมก็สร้างนะครับ Facebook Tech Adopt เข้ามานะครับขึ้นมาด้วยนะครับ Facebook/Tech Adopt เนี่ยนะครับพวกเราก็สามารถเข้าไปช่วยกดติดตามด้วยนะครับนะในอนาคตการไลฟ์สดก็อาจจะมีช่อง Facebook ด้วยหรือ YouTube ด้วยก็จะเริ่มทำเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็มีเพจหนึ่งที่อยากจะฝากครับก็คือเพจของ White Solution and Consulting นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ support นะครับอุปกรณ์ทั้งเวลาด้วยนะครับซึ่งก็เป็นบริษัทของพี่รักเองแหละนะครับที่อยู่เชียงใหม่นะครับบริษัทตั้งมาอย่างยาวนานแล้วก็มีลูกค้าทั้ง Enterprise ทั้ง SME อยู่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันให้บริการลูกค้าทั่วประเทศนะครับบางกรณีรีโมทไปนะครับบางกรณีส่งของไปแล้วก็รีโมทตามเตรียมการกันได้นะครับก็มีบริการลูกค้าที่อยู่กรุงเทพด้วยบริการลูกค้าที่อยู่ตะวันออกและภาคใต้ณปัจจุบันมีแต่ผมไม่ได้เริ่มที่จะขยายแต่ว่าโอกาสตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่รู้จักกันที่เห็นว่ามีฝีมืออยู่แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มาจากช่อง Facebook ช่อง YouTube Tech Adopt นี่แหละนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาจอยกันได้นะครับเข้ามากด subscribe ได้นะครับผมก็เอาคอนเทนต์บางส่วนมาแล้วก็
เอารูปบางส่วนที่จะลงงานได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะเอาข้อมูลระบบต่างๆมาลงตรงนี้มันก็เป็นเรื่องการเป็น privacy ของลูกค้าไม่สามารถทำได้นะก็เลยไม่ได้เน้นลงนะครับแต่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะเข้ามาคุยกันเผื่อสนใจเรื่องโซลูชันหรือบริการด้าน IT นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยท่านไหนไม่สนใจก็ไม่ว่ากันครับไม่ได้เน้นที่จะมาสร้างยอดขายผ่านช่องทางนี้นะโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในงานของเรานะครับว่าในหัวข้อของเราไม่ใช่งานของเราดินะครับก็ต้องบอกว่าล็อกอินเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับที่พวกเราซื้อแล้วนะผมก็แนะนำว่าเมื่อคุณซื้อเซิร์ฟเวอร์นะครับคุณจะต้องซื้อสิทธิ์อย่างหนึ่งเรียกว่า IPMI Management นะครับถ้าเป็นของ Dell เนี่ยมันก็คือ iDRAC ผมแนะนำให้ซื้อ iDRAC ที่เป็น Enterprise ขึ้นไปนะครับอย่าไปลดคอสโดยการที่ซื้อเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็ได้นะครับ iDRAC ที่ไม่ได้เก่งเป็นสตาร์เตอร์เป็นอะไรพวกนี้นะครับที่ไม่ได้เก่งแนะนำให้เป็นซื้อ Enterprise เนี่ยตรงนี้License Enterprise นะครับจะต้องซื้อนะพวกนี้เซิร์ฟเวอร์ถ้าไม่ซื้อนะครับสิ่งที่คุณทำก็คือคุณอาจจะเข้ามาตรงนี้แต่ทำอะไรไม่ได้แต่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ซื้อมาปุ๊บเราสามารถทำ KVM Virtual Keyboard ใช่ไหมเนี่ยสามารถที่จะเห็นอย่างนี้ได้เลยคุณสามารถที่จะทำอะไรบูตนั่นโน่นนี่ต่างๆเครื่องได้เลยโดยไม่ต้องแตะนะคุณต้องซื้อไลเซนส์แบบนั้นนะครับอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะให้เข้าใจนะครับพอคุณนะครับซื้อไลเซนส์ที่นะที่มีนะสิ่งที่คุณที่มีแล้วมันมีฟีเจอร์สิ่งที่คุณจะจัดการได้ก็คือเรื่องของการเซตติ้งที่มันแอดวานซ์มากยิ่งขึ้นในกรณีนี้นะครับเราจะมาดูครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี redundant power supply ดูยังไงครับเรามาดูนะครับถ้าเป็น Dell ก็กดแบบนี้ถ้าเป็น HPE Lenovo ก็มีแบบนี้แหละมันไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ของ Dell เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำดีใน iDRAC 9เขาทำดีมากนะครับสามารถปรับ BIOS อะไรต่างๆค่าเซตติ้งอะไรต่างๆทำได้ดีมากนะครับคำถามที่มักถามมาแล้วพี่รักทำแบรนด์อื่นไหมทำครับแบรนด์อื่นทำครับแต่หลักๆเองเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ย Dell เทคโนโลยีก็เป็น tools หนึ่งที่เอามาดีไซน์ในการ support ลูกค้านะครับถามว่า prefer Dell ไหมไม่ได้ prefer แต่เป็น tools ที่ใช้ดีไซน์ในการทำงานให้มันตอบโจทย์ SLA Service Level ของลูกค้ามากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พูดได้นะครับพอเรานะครับเข้ามาใน Management Tool ของเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยเราจะเห็นสเปคใช่ไหมครับผมจะมุ่งไปที่ Power Supply นะครับทุกคนนี่ครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มี2 Power Supply จะมี PS1 PS2 นะครับ PS1 PS2 นะครับถามว่าสเปคของ Power Supply กี่วัตต์ล่ะครับดูแดชบอร์ดที่มีไหมนี่แดชบอร์ดนี่มันจะมีแบบว่านะสเตตัสต่างๆเนาะก็คือกลับมาตรงนี้แหละนะ Power Supply นะ Input 900 วัตต์นะครับ750 Rate 750นะนี่ครับมันก็จะมีข้อมูลว่ามี Power Supply 2 ตัวนะครับ Input 900 วัตต์นะครับ Input 900 วัตต์ Input 900 วัตต์ Rate 750 วัตต์ Actual 750 วัตต์นะครับแล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าใช้ไฟเท่าไหร่เห็นไหมครับใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ยบอกหมดเลยเห็นไหมเนี่ยทั้ง2 power supply เวลาทำงานเนี่ยมันทำงานพร้อมกันไหมมันทำงานพร้อมกันไหมคำถามก็มันเป็น redundant มันก็ต้องมีทำงานนั่นแหละมันก็จะมีทำงานแต่เรามาดูสิ power supply 1 power supply 2กินไฟเท่ากันไหมเฮ้ยสังเกตไหมครับความเข้าใจเกี่ยวกับ power supply อันที่1เลยนะ redundant power supply หมายความว่า power supply ตัวใดตัวหนึ่งตายเซิร์ฟเวอร์ไม่ร่วงเซิร์ฟเวอร์ไม่ดับเพราะอะไรมีไฟมี power supply 2 ตัวมี power supply อยู่2 ตัวหนึ่งละตายตัว2ทำงานแทนทันทีนะครับตัว1ตายตัว2
อันนี้คือคำว่า redundant power supply นะครับแต่พฤติกรรมของมันทำงานอย่างไรนี่แหละคือสาระสำคัญในคลิปนี้พฤติกรรมของมันถ้าเรามาไล่ดูนะครับเนี่ยผมจะเห็นเลยนะว่าโอเคสเตตัสอ่านแบบนี้ read ข้อมูลแบบนี้นะครับ power การใช้งานนะครับ power เครื่องนี้เนี่ยเอาห้องจริงกับ power supply มันจริงๆน่าจะ750วัตต์นะครับแต่ input เนี่ยแน่นอนว่ามันมีการ read input อย่างนี้มันจะเห็นเลยครับว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยใช้งานทั้งหมดทั้งมวลเป็นอย่างไรนี่นะใช้200วัตต์เทสโฮ800เนี่ย800 power supply 900วัตต์โทษทีนะแต่มาดูตรงนี้นะ power supply 1 power supply unit reading power supply 1 power supply 2เห็นอะไรไหมแอมป์ 0.8 แอมป์ power supply 2 0.2 power supply 1 0.8 power supply 2 0.2 ถ้าดูอย่างนี้หมายความว่าการกินไฟหลักๆมันอยู่ที่ power supply 1นะ power supply 2นี้น่าจะ standby นะครับคอนเซปต์นี้ใครก็ตามที่อยู่ในแวดวงที่ดูแลเรื่องระบบไฟฟ้าหรือ UPS เครื่องสำรองไฟฟ้าและมันจะมีคำหนึ่งของระบบเกี่ยวกับเรื่องสำรองไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีคำว่า automatic transfer switch automatic transfer switch หรือ ATS นะครับลักษณะการทำงานของ power supply ที่มี2ซอร์สเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์มันจะทำงานคล้ายๆกับ ATS นะครับแต่การกินไฟฟังให้ดีนะการกินไฟนั้นมันจะกินหนักเท่ากันไหมคำตอบคือไม่เท่ามันจะกินไฟหนักตัวที่เป็น primary นี่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะมี power supply อยู่2ตัวนะครับมี power supply อยู่2ตัวนะคำถามคือ2ตัวไหนกินไฟเยอะกว่าก็คือถ้าจากเซิร์ฟเวอร์ผมนะแล้วเพื่อนๆถ้ามีเซิร์ฟเวอร์เพื่อนลองไปดูนะฮะน้องๆลองไปดูนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวเอง power supply 1กับ power supply 2เนี่ยมันกินต่างกันอย่างที่ผมเห็นไหมอย่างที่เห็นในนี้ที่โชว์ไหมนะครับถ้าโชว์เหมือนกันสิ่งที่กำลังจะบอกซึ่งจริงๆก็เอาความรู้นี้ไปใช้แหละว่ามีอยู่2ตัวแต่การใช้ไฟหลักๆจะเทไปที่ power supply ใด power supply 1ในกรณีของผมมันเทไปที่ power supply ตัวที่1นะ power supply ตัวที่1ทำแล้วมันสำคัญยังไงนะครับให้นึกถึงนะครับพวกเราเนี่ยเวลาพวกเราเสียบใช้งานเซิร์ฟเวอร์บนตู้แร็กนะครับบนตู้แร็กสิ่งสำคัญคือเราจะหลังตู้แร็กเราจะมี PDU 1 และ PDU 2สมมติว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์ในตู้แร็กเยอะมากๆในกรณีที่คุณมีเซิร์ฟเวอร์ตัว2ตัว power PDU แล้วกัน power distribution unit ที่อยู่ข้างหลังตู้แร็กปกติจะเป็น16แอมป์32แอมป์กระแสไฟจะกิน16แอมป์32แอมป์นะครับปกติเราจะเสียบจากหลังตูดเซิร์ฟเวอร์ PS1 ไป power PDU ที่1 PS2 ไปที่ PDU ที่2นะครับในห้อง Data Center นะแต่ในเชิงการปฏิบัติเสียบจริงๆบางคนก็อาจจะเอาไปเสียบ UPS ตัวเดียว2ซอร์สก็ได้ใช่ไหม UPS ตัวเดียวแล้วก็หลัง UPS มันก็จะมีที่เสียบไฟใช่ไหมครับแล้วก็มาจิ้มนะครับอันนี้เคสกรณีถ้า UPS พังไฟก็ดับอยู่ดีนะครับแต่ power supply ตัวใดตัวหนึ่งพังไม่มีปัญหาแต่ประเด็นที่จะชี้คือถ้าคุณมีเซิร์ฟเวอร์เยอะๆแล้วเซิร์ฟเวอร์เยอะๆฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายคือ PS1 สมมตินะฝั่งขวาคือ PS2 PS คือ power supply นะครับคุณก็ไปเสียบ PU ที่1สมมุติ16แอมป์ PU 2 16แอมป์ปรากฏว่า
ดีถ้าคุณดูเซิร์ฟเวอร์ทุกตัวมันกินไฟหลักๆที่ PSU1 power supply 1ซึ่งเสียบอยู่ฝั่งซ้ายคุณมีอยู่เซิร์ฟเวอร์เป็น10ตัวแล้วกินไฟเยอะด้วยเหมือนกัน10ตัวถ้าทุกตัวใช้ไฟหลักอยู่ที่ power supply 1แบบนี้ซึ่งโดย default เป็นแบบนี้เลยเกือบทุกยี่ห้อจริงๆทุกยี่ห้อ default เป็นแบบนี้จากโรงงานหมายความว่าไงหมายความว่า power load จะไปตกอยู่ที่ PDU ด้านหลังฝั่งซ้ายจากด้านหน้านะสมมตินี่ซ้ายถ้าเรามองซ้ายขวา power supply 1 2สมมติเราตีกันอย่างนี้นะ power supply 1เสียบด้านซ้ายปรากฏว่ามีอยู่20เซิร์ฟเวอร์มันอาจจะกินไฟเพียบถ้าคุณมี PDU ที่มันเป็น intelligent PDU คุณจะเห็นว่าไฟจาก PDU ด้านซ้ายจะกินเยอะมากในขณะที่ไฟ PDU ด้านขวาแทบจะไม่มีโหลดแล้วพอนะครับเซิร์ฟเวอร์หลายๆตัวทำงานพีคแล้วกินไฟเยอะกลายเป็นถ้าสมมติมันพีคกลายเป็นนะครับเกิน16แอมป์สมมตินะเกิน16แอมป์ power bar หรือ PDU ที่อยู่ฝั่งซ้ายจะดับจะทริปก็เกิดไฟดับใช่ไหมเพราะมันทริปเลยดับได้นะดับได้อ้าวแล้วโอเคมันก็จะเทมา PDU ที่2ก็สมมตินะมันไม่ดับเพราะว่าอะไรมันมี2 PDU ไงมันก็จะเทมา PDU ที่2ก็จะเกิดอาการแบบเดียวกันถ้าสมมติว่าคุณทำแล้วพีคไงเข้าใจไหมครับดังนั้นนะถ้าเรารู้แบบนี้นะครับและเราเข้าใจเรื่องว่าโดย default redundant power supply มันจะเทค่าโหลดของไฟที่มันกินเนี่ยไปด้านใดด้านหนึ่งซึ่งฟันธงเบื้องต้นว่าฟันธงว่า PS1 power supply 1นะครับหลักการที่เราจะทำและแก้ไขปัญหานี้คืออย่างไรก็คือคุณสังเกตไหมครับว่าถ้ามันกินนะครับคุณอาจจะต้องแบ่งว่าเซิร์ฟเวอร์ครึ่งแหลกถ้าแหลก 42U ครึ่งล่างหรือเวทตามระบบก็ได้เพราะระบบบางอันมันอาจจะใช้หัวสายไฟมันใหญ่ๆซึ่งเขาเรียกว่า49ปลั๊ก PDU ด้านหลังมันจะมี49 420ใช่ไหมนะครับคุณก็ต้องเกลี่ยซ้ายขวาดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณมีเซิร์ฟเวอร์เต็มตู้นะครับถ้าคุณไม่ปรับค่าอะไรก็ตามมันจะกินไฟข้างใดข้างหนึ่งเยอะอีกข้างหนึ่งจะกินนิดเดียวนะครับถ้าคุณเป็นระบบที่สูบพลังงานเยอะในบางช่วงแล้วมันจะทำให้เกินค่ามิเตอร์ของค่ากระแสไฟฟ้าของ power ของ PDU คุณก็ต้องเกลี่ยโหลดให้มันมากิน PDU 2บ้างพอมันมากินกระแสไฟฟ้าที่ PDU 2เดิมที PDU 1โดย default เต็ม max ใช่ไหมครับพอคุณเกลี่ยครึ่งแหลกหรือแล้วแต่คุณจัดกลุ่มนะครับมันก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเดิมทีที่มันกินอาจจะกิน10แอมป์อยู่ที่ power 1อย่างเดียวแต่ว่า power 2 PDU 1อย่างเดียว12แอมป์อย่างเงี้ยมันไม่ได้กิน PDU 2เลย PDU 2 standby อยู่ที่3แอมป์พอคุณเกลี่ยให้โหลดมาอยู่ที่มาเทที่ PDU 2 power supply 2ให้โหลดเนี่ยมันมา prefer ที่ power supply ที่2นะครับด้วยPDU 1ที่มันกิน12แอมป์มันก็จะลดลง PDU 2ที่อยู่หลังตู้แหละมันก็จะมาเกลี่ยบาลานซ์มันอาจจะเหลือแค่8กับ8เนี่ยก็จะทำให้คุณจัดการเรื่องนะครับการกระจายไฟฟ้าเพื่อป้องการกระจายการใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันปลั๊ก power supply PDU power distribution unit ที่อยู่หลังตู้แหลกมันจะ overload
แล้วเกิดการทริปเข้าใจไหมครับซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายใน Data Center ไงนะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่านะครับระบบสำรองไฟคุณแยกเป็น 2N 2N สำหรับ PDU ที่ 1 2N ก็คือชุดที่ 1 UPS สำหรับ PDU 1 ชุดที่ 2สำหรับ PDU 2 ถ้าคุณไม่ปรับค่าให้มันนะครับ Active การกินกระแสไฟฟ้าบน PDU 1 บ้าง PDU 2 บ้างจะกลายเป็นเครื่องสำรองไฟฟ้าอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่ 2แทบจะไม่ได้มีกระแสไฟฟ้าโหลดเลยแต่พอไฟฟ้าดับชุดที่1เนี่ยมันจะต้องแบกโหลดเยอะพอแบกโหลดเยอะแบ็กอัพไทม์มันก็เหมือนกับฟูลโหลดอะยิ่งฟูลโหลดหรือโหลดเยอะๆแบ็กอัพไทม์มันก็น้อยถ้าไม่มี power generator ก็จะเกิดไฟฟ้าดับก็จะกลายเป็นว่าการสำรองไฟฟ้าได้สั้นนะครับต่อให้เรามีแบตเตอรี่แบ็กอัพเยอะๆโอเคมันอาจจะได้แต่เราสามารถที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ได้นะครับบนเซิร์ฟเวอร์ทำอย่างไรใช่ไหมครับคำถามคือพี่รักพูดมาตั้งนานทำยังไงเนี่ยตอนนี้มันกระเทเล่มาอยู่ที่ PU 1ทำอย่างไรเซิร์ฟเวอร์บางตัวเราจะสามารถ set active ให้มันมากินไฟที่ PU 2นะครับวิธีการก็คือบนเซิร์ฟเวอร์เดียวทำแบบนี้บนเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ไม่ต่างกันไปดูนะ configuration มันจะมีเรื่อง configuration อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะมาดูเนี่ยมันสามารถกำหนดนโยบายของ power supply power cap ได้นะเนี่ยผมไม่ได้ใช้เนี่ยครับ active power cap policy นะมันรู้ด้วยซ้ำว่ากินไฟกี่ BTU เห็นไหมปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะดูนะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ต่อให้ power supply นี้นะมันติดเครื่องมา900วัตต์แต่เอาห้องจริงเนี่ยมันใช้ถึง900วัตต์ไหมไม่ถึงขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ติดกับเซิร์ฟเวอร์มาอย่างเช่นแรมกี่แท่ง CPU กี่ CPU ฮาร์ดดิสก์กี่ก้อนแล้วมี PCIe การ์ดอะไรต่างๆที่มันเสียบเท่าไหร่มันจะคำนวณตามอุปกรณ์ที่ติดตั้งจริง usable จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเอา power supply จริงๆมาคำนวณเนี่ยนะอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยสเปคมันไม่เปลี่ยนแอดอย่างมากก็แอดเล็กๆน้อยๆมันไม่กินไฟเต็มอยู่แล้วมันกินไฟแค่กระถึงนึงตามที่มีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เอาค่า configuration การใช้งานอุปกรณ์จริงเนี่ยไปคำนวณนะครับพอคำนวณเสร็จอันด้านแรกนะก็จะมีเรื่อง power cap พลังงานข้ามไปเดี๋ยวผมออกนอกเรื่องอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ power configuration เห็นไหมเห็นไหมตัวใหญ่เลย power configuration นะครับ redundant policy เนี่ยมันคือ Aทับ B grid redundant คำว่า grid ก็คือมันก็คือ auto switch นั่นแหละ automatic transfer switch ในระดับเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละตัวใดตัว A พังตัว B ทำงานแทนทันทีไม่มีปัญหาสะดุดนี่คือการทำงานนะครับดังนั้นมันมี2อันคือ not redundant กับ redundant default มันคือ redundant อยู่แล้วเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย primary PDU นี่แหละดังนั้นคุณจะต้องมา config ตรงนี้คุณต้องวางแผนนะครับในตู้แลกของคุณเนี่ยคุณติดตั้งเซิร์ฟเวอร์เข้าไปเต็มตู้แลกถ้าด้านหลังมี power distribution unit หรือ PDU ที่มันอ่านค่าได้ว่าตอนนี้โหลดกี่แอมป์โดยมากจะต้องเป็น intelligent power distribution unit หรือ PDU นะมันถึงจะอ่านค่าได้ว่าโหลดไอ้นั่นมันกี่แอมป์แต่ถ้าคุณเป็นปลั๊กธรรมดามีเสียบสวิตช์ปิดเปิดไม่มีทางรู้นะครับคุณก็ต้องแมนนวลเอาว่านะครับเซิร์ฟเวอร์4ตัว active ที่ฝั่งซ้าย4ตัวแรก active ที่เซิร์ฟเวอร์PDU ฝั่งซ้ายอีก5ตัวหรือ4ตัวที่เหลือ active ที่ PDU ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็ PDU 1ฝั่งขวาก็ PDU 2ดังนั้นเนี่ยไอเซิร์ฟเวอร์ตัวที่5 6 7 8 9คุณก็มาปรับตรงนี้ให้เป็น primary เป็น PDU 2 up high สามารถทำทันทีได้เลยนะครับเห็นไหมผมทำไปแล้วนะครับตอนนี้ active
PDU ของเราเนี่ยคือ PDU 2เลยนะเดี๋ยวผมรีเฟรชให้ดูนะว่าค่ามันยังคงอยู่เพราะแอปพลายไปแล้วนะเห็นไหมเปลี่ยนไปแล้วนะครับดังนั้นเซิร์ฟเวอร์4ตัวแรก5ตัวแรก default มันอาจจะเป็น PSU 1 5ตัวแรกเสียบ PU ฝั่งซ้ายเซิร์ฟเวอร์5ตัวที่เหลือถ้าอุปกรณ์storage ไม่แน่ใจว่ามันทำอย่างนั้นได้หรือเปล่านะต้องไปดูแต่เซิร์ฟเวอร์มันทำแบบนี้ได้แต่ storage ยังไม่ได้ดูนะครับยังไม่ได้ดูแต่คอนเซ็ปต์มันก็น่าจะคล้ายๆกันเลยนะแต่ให้ติ้งต่างซะว่ามันจะ active ที่ power supply 1นะครับดังนั้นอีก4ตัว5ตัวที่เหลือแบ่งครึ่งๆคุณก็มา set primary เป็น PSU 2ดังนั้น power PDU 1 PDU 2จะกินไฟบาลานซ์ถ้าคุณดีไซน์ UPS 2 ชุดซ้ายกับชุดขวาก็จะกินแบบบาลานซ์เห็นไหมครับก็จะทำให้คุณได้ใช้เรื่องระบบไฟฟ้าระบบสำรองไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเกิดมีปัญหาไฟฟ้าดับคุณคำนวณแล้วนะครับมันก็จะได้4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับผมมีลูกค้าที่ผมดีไซน์เรื่องเครื่องสำรองไฟฟ้าให้ไฟดับ4 ชั่วโมงไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาคุณก็ใช้แบบนี้ก็ได้ถ้าคุณไม่ลงทุนพวกเจเนเรเตอร์นะครับทีนี้พอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมานะ100%ยังไง100%เราก็กลับมาตรงนี้ System แล้วกลับมาที่ Power Supply เห็นไหมเนี่ย PS2 เป็น 0.8 แอมป์เปลี่ยนแล้วนะครับเป็น 0.8 แอมป์สังเกตไหมเราสามารถ swap แล้วมันไม่มีผลกับระบบเลยเพราะว่ามันเป็น Automatic Grid สวัสดไปสวัสดมาได้ไฟฟ้าไม่สะดุดบนเซิร์ฟเวอร์เขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับความรู้ที่ผมเอามาฝากนี่เป็นความรู้ที่เราใช้งานจริงนะครับเพราะว่าผมมีลูกค้าที่ติดตั้งระบบให้ทั้งตู้แหลกเลยแล้วก็เครื่องเซิร์ฟเวอร์บางเครื่องเนี่ยนะครับ power supply 2,400 วัตต์ใส่การ์ด GPU 1 ใบเนี่ย300 วัตต์1 ใบ300 วัตต์บนเครื่องนั้นเนี่ยมี GPU อยู่4 ตัวเป็นแบบ NVLink มันกินไฟมหาศาลเลยแค่ GPU อย่างเดียวมันก็กินไฟเท่าไหร่แล้วอะ GPU อย่างเดียว342 1,200 วัตต์เซิร์ฟเวอร์อีกนะครับนะซึ่งรวมๆกินไฟ 2,400 วัตต์2 ตัวก็ 2,400 วัตต์ดังนั้นเรื่องการเกลี่ยบาลานซ์ของโหลดไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเราไม่มารู้และเข้าใจเทคนิคว่าพฤติกรรมของ power supply มันทำงานอย่างไรเนี่ยมันจะไปหนักที่ PDU ด้านหลังแล้วมันอาจจะเกิดการทริปบ่อยๆนะครับยิ่งคุณไม่มีค่าพารามิเตอร์ของ PDU ว่ามันกินไฟกินกระแสกี่แอมป์นี่นะยิ่งจะลำบากในการจัดการนะครับดังนั้นการลงทุนเรื่อง PDU ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับระบบที่ใหญ่นะครับถ้าเป็นระบบที่มีเซิร์ฟเวอร์ 3-4-5 ตัวมันกินกระแสไฟไม่เกิน16 แอมป์อยู่แล้วแม้กระทั่งมี storage ด้วยไม่อยู่แล้วนะครับใช้32 แอมป์ได้ไหมใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับสำหรับงานที่มี workload เยอะๆแต่บางกรณีนะครับ32 แอมป์มันมีแบบ16 แอมป์บน16 แอมป์ล่างแต่ก็รวมกันเป็น32 แอมป์เช่นเดียวกันกับไอ้ที่มันมี1 แท่ง32 แอมป์ทั้งระบบก็มีดังนั้นก็ต้องดู power supply ไม่ใช่ power supply ดิ PDU power distribution unit ที่อยู่หลังตู้แหลกเราว่าเป็นแบบ1 บาร์เลยแล้ว32 แอมป์หรือเป็นแบบ1 บาร์แต่มี16 แอมป์บน16 แอมป์ล่างนะครับความรู้ที่ให้ก็เอาไปใช้ในการเกลี่ยบาลานซ์ของการใช้ไฟโดยเฉพาะระบบที่มันกินไฟเยอะถ้าไม่บาลานซ์ดีๆ power supply PDU มันจะเกิดการทริปแล้วแน่นอนว่ามันล่วงกลางอากาศได้เช่นเดียวกันนะครับหรืออาจจะเกิดปัญหากับระบบไฟฟ้าก็เอาความรู้ตรงนี้มาฝากนะครับผมเชื่อว่าความรู้เนี่ยมันจะเอาไปใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับโอเคไหมต่อให้พวกเราท้ายสุดต่อให้พวกเราเองนะครับมีเซิร์ฟเวอร์ไม่เยอะแต่มีหลายๆเครื่องนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ในการเกลี่ยที่จะกินโหลดของเครื่องสำรองไฟฟ้านะครับเครื่องสำรองไฟฟ้าณปัจจุบันการออกแบบที่ดีถ้าคุณมีงบลงทุนหน่อยควรจะเป็น 2N นะ
ไม่ต้องมาเอาเครื่องสำรองไฟฟ้ามาบวกกันทำคัตเตอร์ทำต่ออะไรเงี้ยไม่ต้องหรอก N1 N2 ก็คือชุด1ชุด2ชุด1จ่ายให้ PDU ฝั่งที่1ชุด2จ่ายให้ PDU ฝั่งที่2แล้วเราก็มาปรับตรงค่าตรงนี้ที่ผมบอกนะครับให้ Active 1บ้าง2บ้างสลับกันจะได้บาลานซ์เวลาเกิดไฟฟ้าดับนะครับ Backup Time มันก็จะนานขึ้นใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่า UPS ตัวเดียวเนี่ยแบกรับทุกๆเซิร์ฟเวอร์แต่พอคุณเกลี่ยครึ่ง N1 ก็มีโหลดน้อยลง N2 ก็มีโหลดน้อยลงมันก็จะ Backup Time ได้นานนะครับเนาะก็ลองเอาไปใช้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพวกเรานะเข้ามากดนะครับ Samsung ช่อง Tech Adopt ได้ครับนะครับเข้ามากดจอยได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยแล้วจะเอาความรู้ดีๆอย่างนี้มาฝากเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับขอบคุณมากที่ติดตามและกด Subscribe และ Join Member ครับสวัสดีครับ